เมื่อประเทศกำลังจะพินาศเจ้านายต้องการยอดคน20คนไปเจรจากุชาติแต่หาได้แค่19ชายผู้ถูกลืมเลือนมาตลอด3ปีจึงขอก้าวออกมาเสนอตัวเองพร้อมวาทศิลป์ที่คมกริบยิ่งกว่ากระบี่นี่คือสุดยอดศิลปะการขายตรงที่จะใช้เลือดทำสัญญาสะเทือนชะตากรรม7แคว้นโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 26 ยุค 4 คุณชายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่ 3 ผิงหยวนจุวินแห่งแคว้นเจ้ากับวาทศิลป์ทะลวงถุงของเหมาสุยท่านผู้ฟังครับในห้วงยามที่แผ่นดินตรงง้วนลุกเป็นไฟด้วยไฟสงครามแห่งยุคจ้านกัวชื่อของนครหานตาลเมืองหลวงของแคว้นเจ้านั้นเปรียบเสมือนป้อมปราการเหล็กที่ยืนหยัดท้าทายอำนาจของพยัคฆ์ร้ายจากทิศตะวันตกอย่างแคว้นฉินมาอย่างยาวนานแคว้นเจ้าคือดินแดนแห่งนักรบหลังม้าที่เข้มแข็งเป็นแคว้นเดียวที่กองทัพฉินไม่อาจเคี้ยวได้ง่ายๆแต่ในความแข็งแกร่งนั้นกลับแฝงไว้ด้วยความบอบช้ำที่รอวันพังทลายและท่ามกลางความตึงเครียดของคู่อำนาจนี้เองยังมีบุรุษผู้หนึ่งที่กุมชะตากรรมของแคว้นเจ้าไว้ในมือชายผู้นี้ไม่ได้เป็นกษัตริย์แต่มีบารมีเหนือกว่าขุนนางนับหมื่นเขาคือเจ้าเซิ่งหรือที่โลกจารึกนามอันยิ่งใหญ่ในฐานะผิงหยวนจุนซึ่งท่านผู้ฟังที่คุ้นเคยกับพงศาวดารฉับแต้จิ๋วคงจะคุ้นหูในนามของเพ่งง้วนกุลนั่นเองครับถิงหยวนจุนไม่ได้เป็นเพียงขุนนางระดับสูงแต่เขามีศักดิ์เป็นพระอนุชาของกษัตริย์แคว้นเจ้าและดำรงตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีผู้กุมอำนาจบริหารเบ็ดเสร็จท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับในยุคที่ตัวตนของคนคนหนึ่งถูกวัดด้วยจำนวนบริวารในสังกัดจวนของผิงหยวนจุนในนครหานตาลนั้นคร่าคร่ำไปด้วยเหล่ายอดคนและนักปราชญ์จากทั่วสารทิศว่ากันว่าเขามีเหมินเคอหรือแขกประจำจวนที่เลี้ยงดูไว้มากถึง 3,000 ชีวิตไม่ว่าจะเป็นนักดีดพิณจอมยุทธผู้เก่งกาจหรือปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญตำราพิชัยสงครามทุกคนต่างมุ่งหน้ามาที่จวนแห่งนี้เพราะรู้ดีว่าผิงหยวนจุนคือคุณชายใจกว้างที่พร้อมจะอ้าแขนรับและเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างหรูหราที่สุดแต่ท่านผู้ฟังครับภายใต้ภาพลักษณ์ของผู้มีเมตตาและใจกว้างระดับมหาสมุทรผิงหยวนจุนกลับมีจุดอ่อนประการหนึ่งที่เกือบจะทำลายชีวิตของเขาและบ้านเมืองและจุดอ่อนนั้นก็คือการตัดสินคนเพียงแค่เปลือกนอกและชื่อเสียงครับผิงหยวนจุนเป็นคนชอบของแบรนด์เนมในแง่ของทรัพยากรมนุษย์ครับถ้าใครมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนสรรเสริญเยินยอเขาจะต้อนรับอย่างประหนึ่งเทพเจ้าแต่สำหรับยอดคนที่ซ่อนกายอย่างสงบเงียบหรือคนที่มีบุคลิกธรรมดาไม่โดดเด่นผิงหยวนจุนมักจะมองข้ามพวกเขาไปราวกับอากาศธาตุและนี่เองคือรอยร้าวเล็กๆในศิลปะการบริหารคนของเขามีเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนตัวตนของผิงหยวนจุนได้อย่างลึกซึ้งที่สุดเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในรั้วจวนอันโออาของเขาเองในจวนของผิงหยวนจุนมีตึกสูงหลังหนึ่งที่เป็นที่พำนักของเหล่าอนุภรยาและนางสนมวันหนึ่งนางสนมคนโปรดของผิงหยวนจุนกำลังยืนเล่นลมอยู่บนระเบียงตึกชั้นบนนางทอดสายตาลงมายังบ่อน้ำสาธารณะที่อยู่ติดกับกำแพงจวนและภาพที่นางเห็นก็คือชายเพื่อนบ้านผู้หนึ่งที่มีร่างกายพิการขาโก่งเดินกระโผกกระเพลกกำลังพยายามจะตักน้ำขึ้นมาดื่มด้วยความลำบากท่านผู้ฟังครับแทนที่จะเกิดความสงสารนางสนมผู้เย่อหยิ่งคนนั้นกลับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างดังสะใจนางชี้มือชี้ไม้ล้อเลียนท่าทางการเดินของชายพิการคนนั้นพร้อมกับหัวเราะเยาะเสียงแหลมสูงจนดังกึกก้องไปถึงหูของชายผู้นั้นชายพิการรู้สึกอัปยศอดสูถึงขีดสุดเขาไม่ได้โต้ตอบนางสนมแต่ในวันรุ่งขึ้นเขาเดินทางมาที่หน้าประตูจวนของผิงหยวนจุนและขอเข้าพบคุณชายเป็นการส่วนตัวเมื่อได้พบหน้ามหาบุรุษแห่งแคว้นเจ้าชายพิการก็กราบทูลด้วยความคับแค้นใจว่าข้าพเจ้าได้ยินมาว่าท่านคุณชายผิงหยวนจุนเป็นผู้รักปราชญ์และให้เกียรติคนจึงมีผู้คนหลั่งไหลมาพึ่งบารมีถึง 3,000 คนข้าพเจ้าแม้จะพิการแต่ก็ศรัทธาในตัวท่านยิ่งนักทว่าเมื่อวานนี้นางสนมของท่านกลับหัวเราะเยาะความพิการของข้าพเจ้าต่อหน้าสาธารณชนหากท่านเป็นผู้มีคุณธรรมจริงข้าพเจ้าขอเพียงอย่างเดียว
โปรดนำศีรษะของนางสนมคนนั้นมาให้ข้าพเจ้าเพื่อล้างมลทินศักดิ์ศรีที่ถูกเหยียบย่ำด้วยเถิดผิงหยวนจวินฟังแล้วก็นิ่งไปครับท่านผู้ฟังลองนึกดูนะครับในใจของเขาตอนนั้นคงคิดว่าไอ้คนพิการคนนี้ช่างกล้าขอเกินไปไหมแค่หัวเราะเยาะจะถึงขั้นต้องฆ่าแกล้งกันเลยหรือเขาจึงตอบรับไปเพียงส่งเดชว่าได้ข้าจะจัดการให้แต่ความจริงคือผิงหยวนจวินไม่ได้ทำอะไรเลยครับเขาเดินกลับเข้าจวนแล้วพูดกับคนสนิทว่าดูสิไอ้คนพิการนั่นมันจะเอาชีวิตนางสนมที่ข้ารักเพียงเพราะโดนหัวเราะเยาะช่างเป็นเรื่องที่ไร้สาระสิ้นดีทว่าผลลัพธ์หลังจากนั้นกลับเป็นสิ่งที่ผิงหยวนจวินคาดไม่ถึงภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือนบริวาร 3,000 คนที่เคยคลาคร่ำอยู่ในจวนกลับค่อยๆเก็บข้าวของย้ายออกไปทีละคน2 คนจากจวนที่เคยรุ่งเรืองกลับกลายเป็นเงียบเหงาลงอย่างน่าใจหายผิงหยวนจวินร้อนใจมากเขาเรียกบริวารที่ยังเหลืออยู่มาถามว่าข้าเลี้ยงดูพวกเจ้าอย่างดีอาหารไม่เคยขาดเงินทองไม่เคยพร่องเหตุใดพวกเจ้าจึงทิ้งข้าไปบริวารคนหนึ่งจึงกราบทูลตรงๆว่าท่านคุณชายที่คนเขาย้ายออกไปก็เพราะเรื่องชายพิการคนนั้นครับทุกคนเห็นว่าท่านเห็นแก่ความรักในสตรีมากกว่าความสัตย์ที่ให้ไว้กับคนยากไร้ท่านรับปากเขาแล้วแต่ไม่ทำตามทุกคนจึงคิดว่าท่านเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกเลี้ยงคนเพียงเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองไม่ได้รักปราศจากใจจริงเมื่อเป็นเช่นนี้ใครจะอยากอยู่รับใช้ท่านต่อไปล่ะครับคำพูดนั้นเปรียบเสมือนตบหน้าผิงหยวนจวินอย่างแรงครับเขาได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่าแบรนด์ของผู้นำไม่ได้สร้างด้วยเงินทองแต่สร้างด้วยสัจจะและการให้เกียรติในที่สุดผิงหยวนจวินจึงจำใจต้องสั่งประหารนางสนมคนโปรดด้วยความร้าวรานและนำศีรษะไปมอบให้ชายพิการด้วยตนเองเพื่อกู้คืนศรัทธาเหตุการณ์นี้ทำให้คนทั้งแผ่นดินรู้ว่าผิงหยวนจวินเอาจริงเรื่องการรักษาคนเก่งและบริวารก็เริ่มหลั่งไหลกลับมาจนเต็มจวนเหมือนเดิมแต่ท่านผู้ฟังครับแม้เขาจะกู้ชื่อเสียงกลับมาได้แต่นิสัยการมองคนจากชื่อเสียงของเขาก็ยังไม่หายไปไหนเขาเก่งในการรักษาคนจำนวนมากแต่เขายังไม่เก่งในการค้นพบเพชรในตมที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัวในขณะที่กองทัพฉินกำลังเคลื่อนพลราวกับมัจจุราชสีดำมุ่งหน้าเข้าปิดล้อมนครหานตาลแคว้นเจ้ากำลังนับถอยหลังสู่ความพินาศผิงหยวนจวินต้องรับภารกิจที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคือการเป็นทูตเดินทางไปเจรจาขอทัพเสริมจากแคว้นฉู่ภารกิจนี้ต้องการทีมงานระดับพระการเพียง20 คนเท่านั้นผิงหยวนจวินกวาดสายตามองเหมือนเคร่อ 3,000 คนในจวนเขามั่นใจว่าเขาจะเลือกเอาแต่หัวกะทิที่ชื่อเสียงโด่งดังที่สุดไปแต่ใครจะเชื่อครับว่าคัดไปคัดมาเขากลับหาได้เพียง19 คนเท่านั้นจิ๊กซอว์ชิ้นที่20ที่ขาดหายไปจะเป็นใครและในท่ามกลางความเงียบงันของยอดคน 3,000 คนใครจะเป็นผู้กล้าก้าวออกมาท้าทายกรอบความคิดของคุณชายผู้สูงศักดิ์ท่านนี้เรื่องราวการเสนอตัวเองที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการทูตยุคจ้านกังไปตลอดกาลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในพาร์ท 2 ครับท่านผู้ฟังครับกลิ่นอายของความตายไม่เคยปราณีผู้ใดและในยามนี้มันกำลังคระคลุ้งปกคลุมไปทั่วนครหานตาลเมืองหลวงแห่งแคว้นเจ้าหากเราเชื่อมโยงเส้นเวลาจากเหตุการณ์ใน EP ที่แล้วที่ซิ่นหลิงจุนต้องดิ้นรนขโมยตราพยัคฆ์มาช่วยแคว้นเจ้าในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองภายในกำแพงเมืองหานตาลกำลังเผชิญกับนรกบนดินอย่างแท้จริงครับกองทัพม้าเหล็กของแคว้นฉินภายใต้การนำของแม่ทัพหวังหลิงและต่อมาคือยอดขุนพลหวังเหอได้โอบล้อมเมืองหานตาลไว้อย่างแน่นหนาราวกับกำแพงเหล็กไร้รอยต่อท้องฟ้าเหนือเมืองหลวงที่เคยสดใสบัดนี้ถูกบดบังด้วยควันไฟจากค่ายทหารศัตรูเสียงกลองรบและเสียงโห่ร้องข่มขวัญของทัพฉินดังกึกก้องสะเทือนเลื่อนลั่นตลอดทั้งวันทั้งคืนเสบียงอาหารในเมืองเริ่มร่อยหรอลงจนถึงขั้นวิกฤต
ประชาชนต้องต้มเปลือกไม้และขุดรากหญ้าประทังชีวิตทหารยามบนกำแพงเมืองสู้ผอมจนแทบจะถือทวนไม่ไหวแต่ทุกคนก็ยังกัดฟันสู้ตายเพราะรู้ดีว่าหากประตูเมืองถูกเปิดออกเมื่อใดสิ่งที่รออยู่คือการถูกสังหารหมู่ล้างโคตรเหมือนดั่งโศกนาฏกรรมที่สมรภูมิฉางผิงอันน่าสยดสยองกษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังผู้ปกครองแคว้นเจ้าประทับอยู่บนบัลลังก์ด้วยพระวรกายที่สั่นเทาพระพักตร์ซีดเผือดไร้สีเลือดพระองค์ทรงตระหนักดีว่าลำพังเพียงกำลังทหารของแคว้นเจ้าที่เหลืออยู่เพียงหยิบมือไม่มีทางที่จะต้านทานพายุครั่งจากแคว้นฉินได้อีกต่อไปทางรอดเพียงทางเดียวที่เหลืออยู่คือการขอยืมกำลังทหารจากมหาอำนาจอื่นมาช่วยตีขนาบทลายวงล้อมนี้จากภายนอกและแคว้นที่เป็นความหวังสูงสุดในเวลานั้นไม่ใช่แคว้นเว่ยที่กำลังลังเลหวาดกลัวแต่คือแคว้นฉู่มหาอำนาจแห่งแดนใต้ดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดและมีกำลังพลมหาศาลที่สุดในบรรดา7แคว้นหากแคว้นฉู่ยอมส่งทัพใหญ่มาช่วยกองทัพฉินย่อมต้องพะวงหน้าพะวงหลังและแคว้นเจ้าก็จะรอดพ้นจากความตายทว่าการจะโน้มน้าวให้กษัตริย์แคว้นฉู่ยอมละทิ้งความสงบสุขแล้วส่งทหารมาเสี่ยงตายทำสงครามกับมหาอำนาจอันดับหนึ่งอย่างแคว้นฉินนั้นเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาผู้ที่จะรับหน้าที่เป็นราชทูตเดินทางไปเจรจาในครั้งนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีบารมีระดับชาติมีวาทศิลป์เป็นเลิศและมีความกล้าหาญระดับยอมสละชีพเพื่อชาติได้และบุรุษเพียงคนเดียวในแคว้นเจ้าที่แบกรับคุณสมบัติเหล่านี้ได้ครบถ้วนก็คืออัครมหาเสนาบดีผิงหยวนจวินนั่นเองครับกษัตริย์แคว้นเจ้าทรงจับมือผิงหยวนจวินผู้เป็นพระอนุชาไว้แน่นน้ำพระเนตรหลั่งรินทรงฝากฝังชะตากรรมของแผ่นดินและชีวิตของชาวเจ้านับแสนไว้บนบ่าของคุณชายผู้นี้ผิงหยวนจวินรับราชองค์การด้วยสีหน้าหนักอึ้งเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่การเดินทางไปเยือนประเทศเพื่อนบ้านเพื่อดื่มสุราสังสรรค์แต่นี่คือภารกิจทูตมรณะหากเจรจาไม่สำเร็จเขาและคณะทูตอาจไม่มีโอกาสกลับมาเหยียบแผ่นดินเกิดอีกเลยเมื่อกลับมาถึงจวนผิงหยวนจวินได้สั่งให้ตีระฆังใบใหญ่รวบรวมเหมือนเคอและบริวารทั้ง 3,000 คนมาลานกว้างหน้าโถงใหญ่บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจบริวารทุกคนรู้ดีว่าวาระสุดท้ายของแคว้นเจ้ากำลังคืบคลานเข้ามาผิงหยวนจวินก้าวขึ้นไปยืนบนยกพื้นสูงทอดสายตามองลงไปยังกลุ่มคนนับพันที่เขาใช้ทรัพย์สมบัติมหาศาลเลี้ยงดูปูเสื่อมาแรมปีแล้วประกาศด้วยน้ำเสียงที่กังวานและเด็ดขาดว่าพี่น้องทั้งหลายบัดนี้แคว้นเจ้าของเรามาถึงจุดวิกฤตแห่งความเป็นความตายข้าได้รับมอบหมายให้เป็นราชทูตเดินทางไปแคว้นฉู่เพื่อเจรจาขอผูกพันธมิตรและยืมทหารมาช่วยกู้เมืองหานตาลการเดินทางครั้งนี้ข้าต้องการผู้ติดตามเพียงแค่20 คนเท่านั้นผิงหยวนจวินชู2 นิ้วขึ้นฟ้าเพื่อเน้นย้ำถึงจำนวนที่น้อยนิดแต่ทรงพลังก่อนจะกล่าวเงื่อนไขที่ทำให้ทุกคนต้องกลืนน้ำลายลงคอ20 คนนี้จะต้องไม่ใช่คนธรรมดาแต่จะต้องเป็นยอดคนผู้เป็นเลิศทั้งบุญและบู๊พวกเจ้าจะต้องมีสติปัญญาและวาทศิลป์ที่สามารถโต้วาทีกับปราชญ์แคว้นฉู่จนหาข้อหักล้างไม่ได้และในขณะเดียวกันหากการเจรจาด้วยเหตุผลล้มเหลวหากกษัตริย์ฉู่ดื้อดึงไม่ยอมส่งทหารพวกเจ้าทั้ง20 คนจะต้องกล้าหาญพอที่จะชักกระบี่ออกมากระทวงคอหอยบังคับให้กษัตริย์ฉู่หลั่งเลือดสาบานเป็นพันธมิตรกับเรากลางท้องพระโรงให้จงได้นี่คือภารกิจที่เดิมพันด้วยชีวิตข้าจะไม่ไปเกณฑ์ทหารจากภายนอกมาแม้แต่คนเดียวข้าจะคัดเลือกเฉพาะขุมกำลังที่ข้าหล่อเลี้ยงไว้ในจวนแห่งนี้เท่านั้นในบรรดาพวกเจ้า 3,000 คนใครที่คิดว่าตนเองมีคุณสมบัติคู่ควรก้าวออกมาคำประกาศนั้นเปรียบเสมือนหินก้อนใหญ่ที่ทุ่มลงไปในผิวน้ำที่นิ่งสนิทบริวาร 3,000 คนต่างมองหน้ากันเลิกลักการเจรจาทางการทูตนั้นเป็นเรื่องหนึ่งแต่การบุกเข้าไปถึงถ้ำราชสีห์แคว้นฉู่แล้วชักกระบี่บังคับกษัตริย์ของพวกเขา
นี่มันเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆหากพลาดพลั้งไม่ใช่แค่คณะทูตจะถูกสับเป็นชิ้นๆแต่จะทำให้แคว้นฉู่โกรธแค้นและหันมาจับมือกับแคว้นฉินเพื่อถล่มแคว้นเจ้าซ้ำอีกด้วยความเงียบครอบงำลานกว้างไม่มีใครกล้าเสนอตัวอย่างบุ่มบามผิงหยวนจูวินจึงต้องเป็นผู้ลงมือคัดเลือกด้วยตนเองท่านผู้ฟังครับตรงนี้แหละครับที่นิสัยการมองคนจากเปลือกของผิงหยวนจูวินเริ่มทำงานเขากวาดสายตามองไปที่เหล่าเหมินเค่อสมองของเขาทำการประมวลผลดึงเอารายชื่อผู้มีชื่อเสียงที่เขาจดจำได้ออกมากางดูทีละคนเขาชี้มือไปที่ยอดจอมยุทธผู้มีเพลงกระบี่อันดับหนึ่งของจวนเจ้าก้าวออกมาเขาชี้ไปที่นักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญการทูตที่เคยมีผลงานโดดเด่นเจ้าด้วยมาร่วมทีมกับข้าเขาเลือกนักยุทธศาสตร์ที่เคยโต้วาทีชนะคนมาทั้งแคว้นเจ้าไปกับข้าผิงหยวนจูวินคัดเลือกยอดคนอย่างพิถีพิถันที่สุดทุกคนที่ถูกเรียกชื่อล้วนแต่เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ในหมู่เหมินเค่อเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากทุกคนเขาคัดเลือกทีละคน2 คน5 คน10 คนการคัดเลือกดำเนินไปอย่างเชื่องช้าและตึงเครียด15 คน17 คน18 คน19 คนและแล้วนิ้วมือของผิงหยวนจูวินก็ชะงักค้างอยู่กลางอากาศเขากวาดสายตามองลงไปในฝูงชนที่เหลืออีกกว่า 2,900 ชีวิตคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันอย่างหนักหน่วงสีหน้าเริ่มแสดงออกถึงความผิดหวังและหงุดหงิดเกิดอะไรขึ้นกันผิงหยวนจูวินบ่นพึมพำกับตัวเองข้าเลี้ยงดูผู้คนนับ 3,000 มีทั้งนักปราชญ์จอมยุทธบัณฑิตเดินชนกันเต็มจวนแต่ในยามที่บ้านเมืองวิกฤตต้องการยอดคนเพียงแค่20 คนข้ากลับหาคนที่เก่งกาจและไว้ใจได้จริงๆได้เพียงแค่19 คนเท่านั้นหรือที่เขาหาไม่ได้ไม่ใช่เพราะจวนของเขาไร้คนเก่งนะครับท่านผู้ฟังแต่เป็นเพราะในมุมมองของผิงหยวนจูวินคนที่เหลืออยู่เหล่านั้นไม่มีใครที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือมีผลงานประจักษ์ชัดเข้าตาเขาเลยแม้แต่คนเดียวบางคนเก่งบู๊แต่ไร้หัวคิดบางคนเก่งบุญแต่ขี้ขลาดตาขาวและอีกหลายพันคนเป็นเพียงคนเงียบๆที่ไม่มีใครจดจำชื่อได้ผู้ติดตามคนสนิทเห็นผิงหยวนจูวินยืนนิ่งอยู่นานจึงเดินเข้ามากระซิบกราบทูลว่าท่านคุณชายเวลาการเดินทางกระชั้นชิดเข้ามาทุกทีหากคัดยอดคนได้เพียง19 คนก็ออกเดินทางไปทั้ง19 คนเถิดขอรับขาดไปเพียงคนเดียวคงไม่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมกระมังหรือไม่ฉะนั้นท่านก็สุ่มเลือกใครสักคนในหมู่เหมินเค่อที่เหลือนี้ไปเติมให้เต็มจำนวน20 คนตามที่ตั้งใจไว้เถิดขอรับแต่ผิงหยวนจูวินสายหน้าอย่างเด็ดขาดไม่ได้การเจรจาครั้งนี้สำคัญเกินกว่าจะเอาใครก็ได้ไปเป็นตัวประกอบหากข้าพาสวะไปเพียงคนเดียวมันอาจจะทำแผนการทั้งหมดพังพินาศกลางท้องพระโรงแคว้นฉู่ได้ข้าต้องการยอดคนผู้เป็นเลิศเท่านั้นหากหาคนที่คู่ควรไม่ได้จริงๆข้าก็ยอมที่จะนำคนไปแค่19 คนดีกว่าต้องเอาคนไร้ค่าไปให้เสื่อมเสียเกียรติความหยิ่งพยองในมาตรฐานการคัดคนของผิงหยวนจูวินสร้างความอึดอัดไปทั่วลานกว้างเหล่าเหมินเค่อที่เหลือต่างก้มหน้าด้วยความละอายใจที่ตนเองไม่มีความสามารถพอที่จะไปเข้าตาคุณชายผู้สูงศักดิ์ในขณะที่ผิงหยวนจูวินกำลังเตรียมจะประกาศปิดการคัดเลือกและสั่งให้ออกเดินทางด้วยจำนวนคนเพียง19 คนนั่นเองท่ามกลางความเงียบงันและสิ้นหวังจากแถวหลังสุดของกลุ่มเหมินเค่อชั้นผู้น้อยชายหนุ่มรูปร่างธรรมดาหน้าตาไม่ได้หล่อเหลาโดดเด่นสวมเสื้อผ้าที่เรียบง่ายจนแทบจะกลืนหายไปกับฝูงชนก็ค่อยๆก้าวเดินแหวกวงล้อมของคนนับพันออกมาข้างหน้าเสียงฝีเท้าของเขาแม้จะเบาหวิวแต่กลับดึงดูดสายตาของคนทั้งลานกว้างให้หันไปมองเป็นตาเดียวชายผู้นี้เดินตรงเข้าไปหยุดอยู่เบื้องหน้ายกพื้นสูงที่ผิงหยวนจะวินยืนอยู่เขาประสานมือคารวะด้วยท่วงท่าที่สง่างามเกินกว่าจะเป็นคนชั้นผู้น้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตากับมหาบุรุษแห่งแคว้นเจ้าโดยไม่มีอาการประหม่าหรือหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยเรียนท่านคุณชายหนุ่มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบทว่ากังวานใสราวกับระฆังแก้วข้าน้อยได้ยินมาว่าท่านคุณชายกำลังต้องการผู้ติดตามจำนวน20 คน
เพื่อไปทำภารกิจกู้ชาติที่แคว้นฉู่บัดนี้ท่านคัดเลือกได้แล้ว19 คนแต่ยังขาดอยู่อีก1 คนหากท่านไม่รังเกียจความต่ำต้อยชายหนุ่มยืดอกขึ้นในตาทอประกายเจิดจ้าข้าน้อยขอเสนอตัวเองให้เป็นบุคคลที่20เพื่อร่วมเดินทางไปกับท่านด้วยเถิดขอรับความเงียบสงัดเข้าครอบนำไปทั่วอาณาบริเวณก่อนที่เสียงซุบซิบนินทาจะดังกระหึ่มขึ้นราวกับผึ้งแตกรังเราเหมือนเคอระดับแนวหน้าต่างมองหน้ากันด้วยความมึนงงไอ้หมอนี่มันเป็นใครมาอยู่ที่จวนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่มีใครคุ้นหน้ามันเลยผิงหยวนจวินรีตาลงมองชายหนุ่มแปลกหน้าตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสายตาประเมินค่าชายคนนี้ไม่มีรังสีของยอดจอมยุทธและไม่มีบุคลิกของยอดปราชญ์เขาดูธรรมดาเสียจนหน้าหงุดหงิดเจ้าเป็นใครผิงหยวนจูบินถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาและเจ้าเข้ามาพำนักอยู่ในจวนของข้านานเท่าใดแล้วชายหนุ่มยิ้มบางๆที่มุมปากตอบกลับด้วยความสุภาพทว่าแฝงความมั่นใจเต็มเปี่ยมข้าน้อยมีนามว่าเหมาซุยขอรับและข้าน้อยได้เข้ามาอาศัยใบบุญเป็นเหมือนเคออยู่ในจวนของท่านคุณชายล่วงเลยมาเป็นเวลา3 ปีเต็มแล้วขอรับ3 ปีผิงหยวนจูวินถึงกับเลิกคิ้วขึ้นด้วยความประหลาดใจผู้ชายคนนี้กินนอนอยู่ในบ้านของเขามาตั้ง3 ปีแต่เขาซึ่งเป็นเจ้าบ้านกลับไม่เคยได้ยินชื่อเหมาซุยไม่เคยเห็นหน้าและไม่เคยรู้ถึงการมีตัวตนของคนคนนี้มาก่อนเลยแม้แต่น้อยและนั่นเองครับท่านผู้ฟังที่มาของปรัชญาการโต้วาทีที่คมกริบที่สุดและบาดลึกที่สุดในประวัติศาสตร์จีนเมื่อคุณชายผู้ประเมินคนจากเปลือกนอกต้องปะทะคารมกับยอดคนผู้ถูกลืมเลือนบทสนทนาเหล็กแหลมในถุงผ้าอันลือลั่นกำลังจะเปิดฉากขึ้นเหมาซุยจะใช้งัดวาทศิลป์แบบใดมาทำลายกำแพงอคติของขิงหยวนจูบินและทวงสิทธิ์ในการเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเพื่อไปกู้ชาติติดตามลุ้นระทึกกันต่อในพาร์ท 3ครับท่านผู้ฟังครับบรรยากาศณลานกว้างหน้าจวนของผิงหยวนจวินในวินาทีนั้นมันเงียบสงัดเสียจนหากมีเข็มสักเล่มร่วงหล่นลงพื้นเราก็คงจะได้ยินเสียงกังวานของมันอย่างชัดเจนสายตานับพันคู่ของเราเหมือนเคอผู้หญิงพยองต่างจับจ้องไปที่ชายหนุ่มรูปร่างธรรมดาในชุดป่านสีหม่นผู้กล้าเอ่ยปากเสนอตัวเองท่ามกลางวิกฤตการณ์ระดับชาติ3 ปีชายผู้นี้บอกว่าเขากินนอนอยู่ในจวนอันยิ่งใหญ่แห่งนี้มาถึง3 ปีเต็มแต่กลับไม่มีใครสักคนไม่เว้นแม้แต่เจ้าบ้านอย่างผิงหยวนจวินที่เคยได้ยินชื่อของเหมาซุยมาก่อนผิงหยวนจวินหรี่ตาลงจ้องมองชายหนุ่มเบื้องหน้าภายในใจของคุณชายผู้สูงศักดิ์เกิดความรู้สึกขัดแย้งอย่างรุนแรงด้านหนึ่งเขากำลังต้องการยอดคนให้ครบ20 คนแต่ตรรกะและประสบการณ์ในการมองคนจากเปลือกของเขากำลังร้องเตือนอย่างหนักหน่วงว่าชายที่ไร้ตัวตนตลอด3 ปีผู้นี้จะไปมีความสามารถอะไรซ่อนอยู่ได้เล่าด้วยความที่ผิงหยวนจวินเป็นถึงอัครมหาเสนาบดีและยอดนักปราชญ์เขาจะไม่ด่าทอหรือไล่ตะเพิดคนชั้นต่ำด้วยถ้อยคำหยาบคายครับแต่เขาเลือกที่จะใช้วาทศิลป์เชิงปรัชญาอันสละสลวยเพื่อปฏิเสธและฉีกหน้าชายหนุ่มผู้นี้ให้ถอยกลับไปเองเหมาซุยผิงหยวนจวินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบทว่าแฝงไปด้วยความเย่อหยิ่งและคมกริบเจ้าบอกว่าเจ้ามาพำนักอยู่ในจวนของข้าได้3 ปีแล้วกระนั้นหรือเจ้าคงจะเคยได้ยินคำกล่าวของบัณฑิตโบราณที่ว่าบุคคลใดก็ตามที่มีสติปัญญาและความสามารถอันล้ำเลิศการดำรงอยู่ของเขาในโลกใบนี้ก็เปรียบเสมือนเหล็กแหลมที่ถูกซ่อนเอาไว้ในถุงผ้าผิงหยวนจวินทอดจังหวะเพื่อให้ทุกคนในลานกว้างได้ซึมซับความหมายของปรัชญานี้ท่านผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับเอาเหล็กหมาดหรือเหล็กแหลมคมๆไปใส่ไว้ในถุงผ้าที่ตัดเย็บอย่างดีต่อให้จะพยายามซ่อนมันไว้อย่างไรเพียงแค่เราขยับถุงผ้านั้นปลายอันแหลมคมของเหล็กก็ย่อมจะต้องทิ่มแทงทะลุเนื้อผ้า
โผล่ออกมาให้ผู้คนภายนอกได้เห็นอย่างรวดเร็วและไม่อาจปกปิดได้คนเก่งก็เช่นเดียวกันผิงหยวนจุวินอธิบายต่อหากเจ้ามีความสามารถเหนือผู้คนจริงเพียงแค่เจ้าก้าวเข้ามาอยู่ในจวนของข้าไม่กี่วันความเก่งกาจของเจ้าก็จะต้องทะลุผ่านฝูงชนเปล่งประกายให้ผู้คนรอบข้างได้รับรู้และจะต้องมีคนนำชื่อของเจ้ามาเสนอให้ข้าได้ประจักษ์อย่างแน่นอนทว่านี่เจ้าอยู่มาตั้ง3 ปีเต็มๆที่ข้าไม่เคยได้ยินผู้ใดกล่าวสรรเสริญเจ้าเลยแม้แต่ครึ่งคำปลายแหลมของเจ้าไม่เคยแทงทะลุถุงผ้าใบนี้ออกมาให้ข้าเห็นเลยแม้แต่น้อยผิงหยวนจุวินสะบัดแขนเสื้ออย่างเย็นชาก่อนจะกล่าวสรุปเพื่อปิดประตูใส่หน้าเหมาซุยในเมื่อตลอด3 ปีเจ้าไม่มีความสามารถใดให้เป็นที่ประจักษ์ก็แสดงว่าเจ้าเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไร้ความสามารถภารกิจทูตมรณะในครั้งนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คนเช่นเจ้าจะแบกรับได้เจ้าจงถอยกลับไปอยู่ในแถวของเจ้าตามเดิมเสียเถิดเสียงหัวเราะเยาะเบาๆดังเล็ดลอดออกมาจากกลุ่มเหมินเคอร์ระดับหัวกะทิทั้ง19 คนที่ยืนอยู่ด้านหน้าพวกเขามองว่าเหมาซุยช่างไม่เจียมตัวและโดนคุณชายใช้ปรัชญาสั่งสอนจนหน้าหงายแต่ท่านผู้ฟังครับวินาทีที่ทุกคนคิดว่าเหมาซุยจะต้องหน้าม้านอับอายและเดินก้มหน้าถอยกลับเข้าฝูงชนไปนั่นเองชายหนุ่มกลับไม่มีท่าทีสะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยเหมาซุยไม่หลบสายตาไม่ก้มหัวเขาเพียงแค่ยืดอกขึ้นยิ้มบางๆที่มุมปากแล้วเปล่งกระแสเสียงที่ดังกังวานและทรงพลังยิ่งกว่าเดิมสวนกลับตรรกะระดับอัครมหาเสนาบดีจนแตกสลายไม่มีชิ้นดีท่านคุณชายกล่าวได้ถูกต้องตามตำราทุกประการขอรับเหมาซุยเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ฉะฉานยอดคนเปรียบดังเหล็กแหลมปลายของมันย่อมต้องทิ่มทะลุถุงผ้าออกมาอย่างแน่นอนแต่ทว่าเหตุผลที่ตลอด3 ปีมานี้ท่านไม่เคยเห็นปลายแหลมของข้าพเจ้าแทงทะลุถุงผ้าออกมาเลยนั่นก็ไม่ใช่เพราะข้าพเจ้าไร้ความสามารถแต่อย่างใดเหมาซุยชี้มือตรงไปที่ผิงหยวนจุวินอย่างไม่เกรงกลัวอาญาแต่เป็นเพราะตลอด3 ปีที่ผ่านมาท่านไม่เคยหยิบข้าพเจ้าใส่ลงไปในถุงผ้าเลยต่างหากเล่าขอรับโอ้โหท่านผู้ฟังครับประโยคนี้เปรียบเสมือนอุกกาบาตที่พุ่งชนกลางท้องพระโรงมันคือการโต้วาทีที่พลิกแพลงและลึกซึ้งที่สุดเหมาซุยกำลังชี้ให้เห็นถึงจุดบอดที่มืดบอดที่สุดในการบริหารคนของขิงหยวนจุวินคุณชายมัวแต่นั่งรอให้เหล็กมันแทงทะลุถุงออกมาเองมัวแต่มองหาคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วแต่คุณชายกลับไม่เคยหยิบยื่นโอกาสหรือมอบหมายงานสำคัญการจับใส่ถุงให้กับคนธรรมดาอย่างเขาได้แสดงฝีมือเลยแล้วจะให้เขาเอาผลงานที่ไหนไปเปล่งประกายให้เห็นเล่ายังไม่ทันที่ผิงหยวนชวินจะได้อ้าปากเถียงเหมาซุยก็ก้าวรุกคืบด้วยวาทศิลป์ประโยคสุดท้ายที่ประกาศศักดาอย่างโอหังทว่าเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจขั้นสุดยอดและข้าพเจ้าขอเตือนให้ท่านทราบไปด้วยว่าในวันนี้หากท่านยอมเปิดโอกาสหยิบข้าพเจ้าใส่ลงไปในถุงผ้าของท่านแล้วล่ะก็ท่านจะไม่เพียงแค่ได้เห็นปลายแหลมที่แทงทะลุผ้าออกมาเท่านั้นแต่เหล็กแหลมเล่มนี้มันจะแทงทะลวงแหกถุงผ้าของท่านทะลุออกมาทั้งด้ามเลยทีเดียวขอรับกึกก้องทรงพลังและคมกริบยิ่งกว่าดาบใดๆในใต้ล่าลานกว้างทั้งลานเงียบสงัดยิ่งกว่าป่าช้าบรรดาเหมือนเคอทั้ง3,000 คนที่เคยมองเหมาซุยเป็นตูตลกบัดนี้ถึงกับอ้าปากค้างขนลุกสู้ไปตามๆกันพวกเขาไม่เคยเห็นใครที่กล้าต่อปากต่อคำหักล้างตรรกะของอัครมหาเสนาบดีแคว้นเจ้าได้อย่างหมดจดและงดงามถึงเพียงนี้ส่วนผิงหยวนจวินนั้นเขายืนนิ่งอึ้งราวกับถูกฟ้าผ่าดวงตาที่เคยมองเหมาซุยด้วยความดูแคลนบัดนี้เบิกกว้างด้วยความตื่นตะลึงสมองของยอดกุนซือกำลังประมวลผลอย่างบ้าคลั่งแม้เขาจะเป็นคนที่มีจุดอ่อนเรื่องการมองคนจากเปลือกแต่เขาก็ไม่ได้โง่เขลาครับเมื่อได้ฟังวาทศิลป์ที่ไร้ช่องโหว่การสวนกลับที่เฉียบคมผนวกกับความกล้าหาญที่ไม่เกรงกลัวอำนาจผิงหยวนจวินตระหนักได้ในวินาทีนั้นเลยว่าชายที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเขาผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดา
แต่คือยอดนักปราชญ์ฝีปากกล้าที่ถูกละเลยมาตลอด3 ปี จู่ๆผิงหยวนจวินก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่น เขาไม่ได้โกรธที่ถูกฉีกหน้า แต่เขากลับรู้สึกปิติยินดีอย่างล้นพ้น เขารีบก้าวลงจากยกพื้นสูง เดินเข้าไปกุมมือของเหมาซุยด้วยความเคารพ ประเสริฐ ประเสริฐยิ่งนัก ผิงหยวนจวินเอ่ยด้วยความชื่นชม วาจาของเจ้าคมคายราวกับกระบี่วิเศษ ข้ามันตาบอดเองที่ปล่อยให้มังกรซ่อนตัวอยู่ในจวนถึง3 ปีโดยไม่รู้ตัว ได้ วันนี้ข้าจะจับเจ้าใส่ถุงผ้าของข้า เจ้าจะเป็นคนที่20ของคณะทูตเรา ไปเตรียมตัวเสีย พรุ่งนี้รุ่งสางเราจะออกเดินทางสู่แคว้นฉูกัน และแล้วคณะทูตมรณะทั้ง20 คนก็ถูกรวบรวมได้สำเร็จอย่างเหนือความคาดหมายครับ เช้าวันรุ่งขึ้นขบวนรถม้าของผิงหยวนจวินพร้อมด้วยผู้ติดตามทั้ง20 คนก็ควบตะบึงออกจากนครหานตาลที่กำลังถูกล้อมฝ่าอันตรายมุ่งหน้าลงใต้สู่แคว้นฉูแต่ท่านผู้ฟังครับปัญหาของการบริหารความสัมพันธ์ในทีมเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นลองนึกภาพตามนะครับว่าในขบวนรถม้าที่ต้องรอนแรมไปด้วยกันหลายวันมีหัวกะทิระดับซูเปอร์สตาร์ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อยู่19 คนและมีไอโนเนมที่ใช้แค่ฝีปากเถียงเจ้านายจนได้เข้าร่วมทีมโผล่มาอีก1 คนบรรยากาศในทีมจะเป็นอย่างไรแน่นอนครับยอดคนทั้ง19 คนต่างรู้สึกรังเกียจและหมั่นไส้เหมาซุยอย่างเห็นได้ชัดพวกเขาจับกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนปรัชญาและแผนการทูตกันอย่างออกรถโดยจงใจกีดกันเหมาซุยออกไปจากวงสนทนาบางคนแอบนินทาให้ได้ยินว่าก็แค่พวกดีแต่ปากใช้ลิ้นตวัดหลอกคุณชายไปวันๆพอถึงแคว้นฉู่ต้องเจอกับของจริงเดี๋ยวก็คงขี้หดตดหายหัวหดอยู่ในกระดองนั่นแหละถ้าเป็นคนทั่วไปโดนเพื่อนร่วมทีมบูลลี่และแบนขนาดนี้คงจะรู้สึกกดดันเครียดหรือพยายามพูดจาโอ้อวดเพื่อพิสูจน์ตัวเองใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่กับเหมาซุยครับเหมาซุยไม่ได้สนใจเสียงนกเสียงกาเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อยเขาเลือกที่จะนั่งเงียบๆอยู่มุมหนึ่งของรถม้าหลับตาทำสมาธิหรือไม่ก็มองออกไปนอกหน้าต่างดูการจัดทัพของศัตรูที่รายล้อมอยู่รอบเมืองเขาไม่เอ่ยปากโต้เถียงเพื่อเอาชนะเพื่อนร่วมทีมเพราะเขารู้ดีว่าการโต้วาทีเอาชนะคนกันเองในค่ายไม่ได้สร้างประโยชน์อันใดให้แผ่นดินสำหรับเหมาซุยเหล็กแหลมจะต้องไม่นำมาแทงพวกเดียวกันเองแต่มันจะต้องถูกเก็บงำความคมคายเอาไว้เพื่อรอวันที่จะได้ชักออกมาทิ่มแทงทะลวงหัวใจของกษัตริย์แคว้นฉู่ในท้องพระโรงเท่านั้นการเดินทางอันยาวนานสิ้นสุดลงเมื่อขบวนรถม้าของแคว้นเจ้าเดินทางมาถึงนครอิงเมืองหลวงอันโอ้อาตระการตาของแคว้นฉู่ถ้ำราชสีห์แห่งแดนใต้ได้เปิดประตูต้อนรับคณะทูตมรณะแล้วครับกษัตริย์ฉู่เขาเลี่ยวหวังผู้กุมอำนาจเหนือกองทัพนับล้านประทับรออยู่บนบัลลังก์ทองคำบรรดานักปราชญ์และขุนนางแคว้นฉู่เรียงแถวต้อนรับด้วยสายตาเหยียดหยามการเจรจาทางการทูตที่ดุเดือดและบีบคั้นหัวใจที่สุดในยุคจ้านกัวกำลังจะเปิดม่านขึ้นเหล่าหัวกะทิทั้ง19 คนของผิงหยวนจวินจะสามารถใช้ความสามารถที่คุยนักคุยหนาช่วยแคว้นเจ้าได้หรือไม่หรือสุดท้ายแล้วแผ่นดินจะต้องพึ่งพาชายผู้ถูกตราหน้าว่าดีแต่ปากอย่างเหมาซุยสมรภูมิวาทศิลป์ที่ต้องเดิมพันด้วยเลือดและชีวิตกำลังจะเริ่มขึ้นในท้องพระโรงแคว้นฉู่ติดตามลุ้นระทึกจนแทบหยุดหายใจได้ในพาร์ท 4 ครับท่านผู้ฟังครับหลังจากรอนแรมข้ามภูเขาและแม่น้ำมาหลายทิวาในที่สุดขบวนทูตของแคว้นเจ้าที่นำโดยผิงหยวนจวินก็เดินทางมาถึงนครอิงเมืองหลวงแห่งแคว้นฉู่มหาอำนาจแห่งแดนใต้บรรยากาศของราชสำนักแคว้นฉู่นั้นแตกต่างจากแคว้นอื่นในตรงง้วนอย่างสิ้นเชิงครับพระราชวังของแคว้นฉู่ถูกสร้างขึ้นอย่างโอ้อาตระการตา
เสาไม้ซุงขนาดมหึมา สลักลวดลายพยัคฆ์และมังกร ทหารรักษาวังหลวงสวมเกราะหนังแรดถือทวนยาวเรียงรายอยู่สองข้างคางนับร้อยนายแผ่รังสีอำมหิตข่มขวัญผู้มาเยือนตั้งแต่ยังไม่ทันก้าวข้ามธรณีประตู กษัตริย์ชูเข่าเลี่ยวหวังประทับอยู่บนบัลลังก์ทองคำที่ยกพื้นสูงขึ้นไปหลายสิบขั้นบันไดพระองค์ทรงทอดพระเนตรลงมายังผิงหยวนจุวินและคณะทูตทั้ง20 คนด้วยสายตาที่เรียบเฉยและคาดเดาอารมณ์ได้ยากการเจรจาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ดวงอาทิตย์เพิ่งจะพ้นขอบฟ้าผิงหยวนจุวินอัครมหาเสนาบดีผู้มีฝีปากเป็นเลิศเริ่มต้นใช้ทักษะทางการทูตทั้งหมดที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตกางแผนที่แผ่นดินจ้านกัวออกอธิบายถึงหลักการริมฝีปากกับฟันหยิบยกเหตุผลทางภูมิรัฐศาสตร์ผลประโยชน์ทางการค้าและความมั่นคงของแคว้นฉู่ในระยะยาวหากแคว้นเจ้าต้องล่มสลายลงฟาบาทผิงหยวนจุวินกราบทูลด้วยน้ำเสียงหนักแน่นบัดนี้กองทัพฉินกำเริบเสบสารหมายจะกลืนกินหางตาลหากแคว้นเจ้าของข้าพเจ้าแตกพ่ายพรมแดนทางเหนือจะเปิดโล่งแคว้นฉินจะมีกองกำลังและเสบียงเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลและเป้าหมายต่อไปของพวกมันย่อมต้องเป็นแว่นแคว้นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดอย่างแคว้นฉู่เป็นแน่แท้การร่วมเป็นพันธมิตรส่งทหารไปช่วยเจ้าในวันนี้มิใช่การทำเพื่อผู้อื่นแต่มันคือการสร้างเกราะกำบังให้แคว้นฉู่ของฟาบาทเองนะพะยะค่ะเหตุผลของผิงหยวนจุวินนั้นถูกต้องชัดเจนและไร้ข้อกังขาครับแต่ท่านผู้ฟังครับในโลกของการเมืองระหว่างประเทศบางครั้งความกลัวก็มีอำนาจเหนือเหตุผลทั้งปวงกษัตริย์ชูเข่าเลี่ยวหวังแม้จะทรงทราบดีว่าคำพูดของผิงหยวนจุวินเป็นความจริงแต่ลึกๆในพระทัยของพระองค์กลับมีบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ลึกและเจ็บปวดเกินกว่าจะลบเลือนในอดีตแคว้นฉู่เคยปะทะกับแคว้นฉินมาแล้วและถูกป่ายฉี่ยอดแม่ทัพปีศาจแห่งแคว้นฉินบุกมาเหยียบย่ำจนแหลกเหลวถึงขั้นถูกยึดเมืองหลวงเก่าและถูกเผาสุสานบรรพกษัตริย์แคว้นฉู่จนวอดวายความบอบช้ำในครั้งนั้นทำให้ราชสำนักแคว้นฉู่เกิดภาวะกลัวฉินขึ้นสมองเพียงแค่ได้ยินชื่อแคว้นฉินขุนนางหลายคนก็ตัวสั่นเทากษัตริย์ฉู่จึงทรงบ่ายเบี่ยงหาข้ออ้างสารพัดที่จะไม่ส่งทหารไปร่วมรบส่งอ้างว่าเสบียงไม่พร้อมบ้างทหารบาดเจ็บจากการศึกครั้งก่อนยังไม่หายดีบ้างหรืออ้างว่าต้องรอปรึกษาโหนหลวงบ้างการเจรจาดำเนินไปอย่างดุเดือดตึงเครียดผิงหยวนจุบินพยายามงัดข้อเสนอทุกอย่างมาแลกเปลี่ยนแต่กษัตริย์ฉูก็ส่งเล่นแง่ปฏิเสธอย่างนิ่มนวลแต่เด็ดขาดเวลาล่วงเลยผ่านไปจากยามเช้าตรู่สู่ยามสายและบัดนี้ดวงอาทิตย์ได้เคลื่อนคล้อยมาตรงหัวเป็นเวลาเที่ยงวันแล้วครึ่งวันเต็มๆของการเจรจาที่สูญเปล่าผิงหยวนจุวินยืนอยู่กลางท้องพระโรงด้วยสภาพที่อิดโรยเหงื่อการแตกพลักจนชุ่มเสื้อคลุมริมฝีปากแห้งผากวาทศิลป์ที่เคยลื่นไหลเริ่มตีบตันเขามืดแปลกด้านไม่รู้จะหาเหตุผลใดมาโน้มน้าวกษัตริย์ผู้ขี้ขลาดพระองค์นี้ได้อีกแล้วท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วไอ้พวก19 ยอดคนระดับซูเปอร์สตาร์ที่ผิงหยวนจุวินคัดมาอย่างดิบดีล่ะหายไปไหนหมดทำไมไม่เข้าไปช่วยเจ้านายเจรจาภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องล่างบันไดท้องพระโรงนั้นช่างน่าเวทนาและน่าสมเพชยิ่งนักครับเหล่ายอดปราดและจอมยุทธทั้ง19 คนที่เคยคุยโวโอ้อวดบนรถม้าบัดนี้ได้แต่ยืนเรียงแถวตัวแข็งทื่อราวกับรูปปั้นหินบรรยากาศอันกดดันของราชสำนักแคว้นฉู่และรังสีอำมหิตของทหารรักษาวังทำเอาพวกเขาขวัญกระเจิงจนลืมตำราไปหมดสิ้นไม่มีใครกล้าแม้แต่จะอ้าปากพูดไม่มีใครกล้าก้าวเท้าออกไปช่วยผิงหยวนจุวินพวกเขาได้แต่กระซิบกระซาบผลักไสไล่ส่งกันเองนี่เจ้าเป็นนักโต้วาทีไม่ใช่หรือเจ้าขึ้นไปช่วยคุณชายสิคนหนึ่งกระซิบบ้าหรือไงขืนพูดขัดหูกษัตริย์ฉู่มีหวังโดนสั่งตัดหัวแน่เจ้าเป็นยอดดาบเจ้าก็ขึ้นไปขู่กษัตริย์ฉู่ตามแผนสิอีกคนเถียงกลับจะบ้าหรือทหารล้อมหน้าล้อมหลังเป็นร้อย
ขืนชักกระบี่ก็โดนธนูยิงพรุนสิ19 ยอดคนผู้เก่งกาจแต่ในจวน บัดนี้กลายเป็นเพียงลูกนกที่สั่นกลัวในถ้ำเสือ และในยามที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังและขี้ขลาดถึงขีดสุดนั่นเอง ชายหนุ่มผู้ยืนอยู่รั้งท้ายขบวน ผู้ซึ่งถูกเพื่อนร่วมทีมเหยียดหยามมาตลอดทาง ก็เริ่มขยับตัวเหมาสุยไม่กระซิบปรึกษาใคร ไม่รอคำสั่งจากใคร เขากระชับสายรัดเอว วางมือขวาทาบลงบนด้ามกระบี่ยาวที่เหน็บอยู่ข้างเอว และก้าวเดินอาดแหวกวงล้อมของเพื่อนร่วมทีมทั้ง19 คนพุ่งตรงออกไปเบื้องหน้า ตึกตึกตึกเสียงรองเท้าหนังของเหมาสุยกระทบพื้นศิลาของท้องพระโรงดังก้องกวานท่ามกลางความเงียบงันของทุกคนชายหนุ่มไร้ชื่อผู้นี้ไม่หยุดยืนอยู่แค่ตีนบันไดตามธรรมเนียมทูตแต่เขากลับก้าวเท้าเดินเหยียบขึ้นไปบนบันไดทองคำที่ทอดสู่บัลลังก์ของกษัตริย์ฉู่นี่คือการละเมิดกฎมนเทียนบานขั้นร้ายแรงที่สุดครับท่านผู้ฟังการก้าวขึ้นบันไดบัลลังก์โดยไม่ได้รับอนุญาตและยังกุมด้ามกระบี่ไปด้วยมีโทษสถานเดียวคือประหารชีวิต9 ชั่วโคตรเหล่าทหารองครักษ์แคว้นฉู่นับร้อยนายตื่นตระหนกชักทวนและดาบออกมาเตรียมพร้อมจะพุ่งเข้าสับเหมาซุยให้เป็นชิ้นๆพิงหยวนจูวินเองก็เบิกตากว้างจนแทบถลนไม่คิดว่าชายหนุ่มผู้นี้จะบ้าบิ่นถึงเพียงนี้แต่เหมาซุยไม่สนใจหอกดาบที่ชี้มาทางเขาก้าวขึ้นบันไดไปเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดยืนอยู่ห่างจากกษัตริย์ฉู่เขาเลี่ยหวังเพียงไม่กี่ก้าวชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นประจันหน้ากับกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจที่สุดในแดนใต้แล้วตะโกนขึ้นด้วยเสียงที่ก้องกังวานดุจฟ้าผ่าผลดีผลเสียของการผูกพันธมิตรอธิบายเพียงแค่2 ประโยคก็กระจ่างแจ้งแล้วเหตุใดนายของข้าเจรจากับฝาบาทตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนบัดนี้ดวงอาทิตย์ตรงหัวแล้วจึงยังหาข้อสรุปไม่ได้อีกกษัตริย์ฉู่เขาเลี่ยหวังสะดุ้งสุดตัวพระองค์ทรงพิโรธอย่างหนักที่ถูกขุนนางชั้นผู้น้อยจากต่างแดนก้าวขึ้นมาชี้หน้าตะคอกใส่ถึงหน้าบัลลังก์กษัตริย์ฉู่ชี้พระหัตถ์สั่นระริกไปที่เหมาซุยแล้วตวาดกลับด้วยเสียงอันดังไอ้สามหาผู้นี้มันเป็นใครข้ากำลังเจรจาความเมืองกับเจ้านายของเจ้าอยู่เจ้าเป็นแค่ขี้ข้าบังอาจก้าวล่วงขึ้นมาถึงที่นี่ได้อย่างไรทหารลากตัวมันลงไปสับเป็นหมื่นๆชิ้นเดี๋ยวนี้พิงหยวนจูวินหน้าซีดเผือดรีบก้มหัวเตรียมจะกราบทูลขออภัยโทษแต่ทว่าเหมาซุยเร็วกว่าและเด็ดขาดกว่ามากครับแช่งงเสียงโลหะเสียดสีกันดังกีดแก้วหูเหมาซุยไม่ได้ถอยหนีแต่เขากลับชักกระบี่ออกจากฝักมาครึ่งเล่มแสงสะท้อนจากคมกระบี่วาววับบาดตากลิ่นอายสังหารแผ่ซ่านออกมาจากร่างของชายผู้เคยดูเงียบขรึมเหมาซุยก้าวประชิดเข้าไปอีกก้าวในตาของเขาเบิกกว้างดุดันราวกับพยัคฆ์ร้ายที่เตรียมจะขย่ำเหยื่อเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของกษัตริย์ฉู่แล้วเปล่งวาจาที่ข่มขวัญผู้คนทั้งท้องพระโรงให้ตัวแข็งทื่อฝาบาทที่ฝาบาททรงกล้าตวาดขู่เข็นข้าน้อยอยู่ได้ก็เพราะทรงทะนงตัวว่าแคว้นฉู่ของท่านมีกองทัพนับล้านมีทหารองครักษ์นับหมื่นคุ้มครองอยู่กระนั้นหรือแต่อนิจจาในระยะเพียง19ที่ข้าน้อยยืนอยู่ตรงนี้กองทัพนับล้านของฝาบาทก็ไร้ความหมายเพราะชีวิตของฝาบาทบัดนี้ได้ตกอยู่ในกำมือของข้าน้อยเรียบร้อยแล้วหากทหารของท่านขยับแม้แต่ก้าวเดียวกระบี่ของข้าจะบั่นพระศอกของท่านให้ขาดสะบั้นลงตรงนี้ความกล้าหาญระดับบ้าคลั่งของเหมาซุยทำเอากษัตริย์ฉู่เขาเลี่ยหวังถึงกับพังงะถอยหลังกรูดไปติดพนักบัลลังก์ทหารองครักษ์นับร้อยนายได้แต่ยืนถืออาวุธค้างตัวสั่นไม่มีใครกล้าขยับตัวเพราะรู้ว่าหากบุ่มบามเข้าไปกษัตริย์ของพวกเขาต้องเลือดสาดกระจายแน่นอนเมื่อคุมสถานการณ์เบ็ดเสร็จเหมาซุยก็ไม่ได้ใช้กำลังเพียงอย่างเดียวครับเพราะยอดวาทศิลป์ที่แท้จริงจะต้องใช้จิตวิทยาควบคู่ไปด้วยเหมาซุยลดกระบี่ลงเล็กน้อยแล้วเริ่มโจมตีทางจิตวิทยาหยิบเอาแผลใจที่ลึกที่สุดของกษัตริย์ฉู่มาขยี้กลางท้องพระโรงเจ้านายของข้าน้อยยืนอยู่ตรงนี้ฝาบาทมีสิทธิ์อันใดมาขึ้นเสียงตวาดใส่ข้าเหมาซุยเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นเย็นเยียบและเย้ยหยัน
ฝาบาทแคว้นฉูของท่านมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล5,000 ลี้มีกองทัพสวมเกราะนับล้านนายนี่คือขุมกำลังระดับมหาอำนาจที่ควรจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้ล่าไม่มีแว่นแคว้นใดจะมาต่อกรได้แต่ทว่าในอดีตป๋ายฉี่แม่ทัพแคว้นฉินมันเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืนนำทัพเพียงไม่กี่หมื่นนายบุกทะลวงแคว้นของท่านรบครั้งแรกยึดเมืองเยี่ยนรบครั้งที่สองเผาเมืองอิ่งเมืองหลวงของพวกท่านรบครั้งที่สามเหยียบย่ำทำลายสุสานบรรพชนของพวกท่านจนย่อยยับทุกคำพูดของเหมาซุยเปรียบเสมือนแส้หนามที่หวดลงไปกลางดวงใจของกษัตริย์ฉูและขุนนางทุกคนบาดแผลแห่งความอัปยศถูกเปิดออกจนเลือดซิบความพ่ายแพ้และถูกหยามเกียรติถึงเพียงนี้เป็นความอัปยศอดสูชั่วกาลปวสานแม้แต่แคว้นเจ้าของเราซึ่งเป็นคนนอกแท้ๆเมื่อได้ยินเรื่องนี้ยังรู้สึกอับอายและเครียดแค้นแทนพวกท่านแล้วฝาบาทล่ะในฐานะกษัตริย์ผู้สูญเสียบรรพชนฝาบาทไม่รู้สึกละอายใจไม่รู้สึกแค้นเคืองกระนั้นหรือเหมาซุยชี้กระบี่ไปที่พระพักตร์ของกษัตริย์ฉูพร้อมกับต่อกริมประโยคสุดท้ายการที่นายของข้าพเจ้าบากหน้ามาเจรจาขอเป็นพันธมิตรในวันนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อช่วยแคว้นเจ้าเท่านั้นแต่นี่คือโอกาสสวรรค์ที่แคว้นฉูจะได้ยืมมือของพวกเราล้างแค้นล้างความอัปยศที่แคว้นฉินเคยมอบให้พวกท่านต่างหากนายข้ามาเสนอหนทางกู้ศักดิ์ศรีให้ถึงหน้าบัลลังก์แต่ฝาบาทกลับขี้ขลาดตาขาวมัวแต่กลัวแคว้นฉินจนหัวหดช่างน่าสมเพชยิ่งนะท่านผู้ฟังครับวาทศิลป์ของเหมาซุยในฉากนี้ถือเป็นมาสเตอร์พีซทางการทูตที่ทรงพลังที่สุดมันไม่ได้มีแค่ตรรกะเหตุผลแบบที่ผิงหยวนจูบินใช้แต่มันเต็มไปด้วยแพชชั่นการกระตุ้นความโกรธการปลุกเร้าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายและการข่มขู่ที่บีบคั้นถึงชีวิตกษัตริย์ชูเข่าเลี่ยหวังถูกวาทศิลป์ทะลวงถุงของเหมาซุยเล่นงานจนพระพักตร์เปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีขาวซีดเผือดจนแทบจะไร้สีเลือดพระวรกายสั่นสะท้านไม่ใช่เพราะกลัวคมกระบี่เพียงอย่างเดียวแต่ทรงสั่นสะท้านเพราะความละอายใจที่ถูกจี้ถูกจุดดำมืดในหัวใจอย่างรุนแรงที่สุดท้องพระโรงตกอยู่ในความเงียบงันอีกครั้งไม่มีใครกล้าส่งเสียงใดๆลมหายใจของทุกคนขาดห่วงรอคอยปฏิกิริยาของกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจแห่งแดนใต้กษัตริย์ฉู่จะระเบิดอารมณ์สั่งประหารเหมาซุยหรือจะยอมจำนนต่อวาทศิลป์อันคมกริบนี้การเดิมพันด้วยชีวิตเพื่อกู้ชาติจะจบลงด้วยสระเลือดหรือพันธมิตรวิกฤตการณ์นี้จะนำไปสู่จุดจบอย่างไรติดตามบทสรุปของการเสนอตัวที่สะเทือนประวัติศาสตร์ได้ในพาร์ท 5 ครับท่านผู้ฟังครับท่ามกลางความเงียบสงัดที่ปกคลุมไปทั่วทั้งท้องพระโรงแคว้นฉูปลายกระบี่ของเหมาซุยยังคงสะท้อนแสงวาววับห่างจากพระศอกของกษัตริย์ฉูเขาเลี่ยวหวังเพียงไม่กี่คืบวาทศิลป์อันเผ็ดร้อนที่ขยี้ลงไปบนบาดแผลแห่งความอัปยศของแคว้นฉูยังคงดังก้องสะท้อนไปมาในโสตประสาทของผู้คนทุกคนกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจที่สุดแห่งแดนใต้ผู้กุมกำลังทหารนับล้านนายบัดนี้พระวรกายสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุมได้ไม่ใช่สั่นเพราะความหวาดกลัวต่อความตายอย่างเดียวครับแต่มันคือการสั่นเทาจากความโกรธแค้นและความละอายใจที่ถูกปลุกเร้าให้ตื่นขึ้นจากส่วนลึกที่สุดของดวงวิญญาณภาพความพินาศในอดีตภาพสุสานบรรพชนที่ถูกทหารฉินเผาทำลายจนวอดวายภาพประชาชนแคว้นฉูที่ถูกเข็นฆ่าอย่างโหดเหี้ยมทุกสิ่งทุกอย่างไหลทะลักกลับเข้ามาในความทรงจำของกษัตริย์ฉูราวกับเขื่อนแตกพระองค์ทรงตระหนักได้ในวินาทีนั้นเองว่าการยอมก้มหัวหลบซ่อนตัวอยู่ในกระดองแห่งความหวาดกลัวไม่ได้ช่วยให้แคว้นฉูปลอดภัยแต่มันกลับยิ่งตอกย้ำความน่าสมเพชและรอวันที่จะถูกเหยียบย่ำซ้ำรอยเดิมใช่กษัตริย์ฉูเขาเลี่ยวหวังตรัสออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าและสั่นเครือพระเนตรที่เคยเย่อหยิ่งบัดนี้แดงก่ำไปด้วยความคั่งแค้น
ที่เจ้าพูดมาถูกต้องทุกประการ เป็นแคว้นชูของเราเองที่ขี้ขลาดตาขาว ปล่อยให้ความอัปยศเกาะกินหัวใจมันเนิ่นนานแคว้นฉินคือศัตรูคู่แค้นร่วมฟ้าที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้ กษัตริย์ชูสูดลมหายใจเข้าลึกๆยืดพระวรกายขึ้นด้วยความสง่างามแห่งราชสีห์ที่ตื่นจากการหลับไหลพระองค์มองข้ามปลายกระบี่ของเหมาซุยไปยังผิงหยวนจวินที่ยืนตะลึงอยู่เบื้องล่างแล้วประกาศด้วยสุรเสียงที่ดังกังวานไปทั่วท้องพระโรงท่านอัครมหาเสนาบดีผิงหยวนจวินข้าตกลงแคว้นชูจะขอร่วมผูกพันธมิตรกับแคว้นเจ้าข้าจะส่งกองทัพใหญ่ไปช่วยปลดแอกนครหานป่านและล้างแค้นแคว้นฉินให้จงได้คำประกาศนั้นเปรียบเสมือนเสียงระฆังสวรรค์ที่ดังก้องกังวานช่วยชุบชีวิตผู้คนที่กำลังจะจมน้ำตายผิงหยวนจวินเข่าอ่อนแทบจะสุดลงกับพื้นด้วยความโล่งอกภารกิจทูตมรณะที่ดูเหมือนจะล้มเหลวไปแล้วบัดนี้กลับพลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์ด้วยวาทศิลป์และการเสนอตัวของชายไร้ชื่อเพียงคนเดียวแต่ท่านผู้ฟังครับยอดคนอย่างเหมาซุยย่อมไม่ปล่อยให้ทุกอย่างจบลงแค่ลมปากแน่นอนครับในโลกการเมืองยุคจ้านกัวคำสัญญาของกษัตริย์ก็เป็นแค่สายลมที่พัดผ่านหากปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปจนกษัตริย์ฉู่ได้สติและกลับมาหวาดกลัวอีกครั้งพันธมิตรนี้อาจถูกยกเลิกได้ทุกเมื่อเหมาซุยรู้ดีว่าเขาต้องตอกฝาโลงผูกมัดแคว้นฉู่ด้วยพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์และไม่อาจกลับคำได้ในวินาทีนี้ทันทีช้าก่อนฟาบาทเหมาซุยตะโกนขึ้นพร้อมกับเก็บกระบี่เข้าฝักอย่างรวดเร็วเขายังคงยืนตระหง่านอยู่บนบันไดหน้าบัลลังก์ไม่ยอมถอยลงมาในเมื่อฟาบาททรงตกลงผูกพันธมิตรแล้วเช่นนั้นเพื่อเป็นสักขีพยานต่อฟ้าดินและเทพยดาเรามาทำพิธีดื่มเลือดสาบานกันเดี๋ยวนี้เลยเถอะพะยะค่ะเหมาซุยไม่รอให้กษัตริย์ฉู่อนุญาตเขาหันไปตวาดสั่งขุนนางและทหารองครักษ์ของแคว้นฉู่ราวกับเป็นเจ้านายของพวกนั้นเสียเองพวกเจ้ามัวยืนบื้ออยู่ทำไมรีบไปนำถาดทองเหลืองพร้อมกับเลือดม้าเลือดสุนัขและเลือดไก่มาที่นี่เดี๋ยวนี้ชักช้าข้าจะฟันไม่เลี้ยงด้วยความที่เหมาซุยเพิ่งจะข่มขวัญกษัตริย์ของพวกตนจนอยู่หมัดทหารฉู่จึงลนลานรีบวิ่งออกไปจัดการตามคำสั่งอย่างว่าง่ายเพียงไม่นานถาดทองเหลืองใบใหญ่ที่บรรจุเลือดสดๆของสัตว์ทั้ง3ชนิดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการผูกมิตรและการสาบานตนในยุคโบราณก็ถูกยกเข้ามาในท้องพระโรงกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเหมาซุยรับถาดทองเหลืองนั้นมาถือไว้ด้วยมือทั้งสองข้างแล้วคุกเข่าลงเบื้องหน้ากษัตริย์ฉู่เข่าเลี้ยวหวังธรรมเนียมการดื่มเลือดสาบานผู้ที่มีอำนาจสูงสุดจะต้องเป็นผู้ประเดิมดื่มก่อนขอฟาบาททรงดื่มเลือดนี้เพื่อเป็นสัจจะวาจาว่าแคว้นฉู่จะร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับแคว้นเจ้าและจะไม่บิดพลิ้วเป็นอันขาดพะยะค่ะกษัตริย์ฉู่มองถาดเลือดตรงหน้าพระองค์รู้ดีว่าเมื่อริมฝีปากสัมผัสเลือดนี้เมื่อใดชะตากรรมของแคว้นฉู่จะถูกผูกติดกับสงครามทันทีแต่กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำพระองค์ยื่นพระหัตถ์ไปจุ่มนิ้วลงในเลือดแล้วแตะที่ริมฝีปากของพระองค์เองเพื่อเป็นการสาบานต่อฟ้าดินลำดับต่อไปเหมาซุยหันไปมองเจ้านายของตนขอเชิญท่านคุณชายผิงหยวนจวินดื่มเลือดสาบานในฐานะตัวแทนของกษัตริย์แคว้นเจ้าขอรับผิงหยวนจวินก้าวขึ้นบันไดมาด้วยความภาคภูมิใจและตื้นตันเขายื่นมือไปแตะเลือดและแตะริมฝีปากสาบานตัวเป็นพันธมิตรด้วยความแน่วแน่และเมื่อผิงหยวนจวินทำพิธีเสร็จเหมาซุยก็ไม่รอช้าเขาใช้นิ้วจุ่มเลือดในถาดแล้วแตะที่ริมฝีปากของตนเองเช่นกันและลำดับที่3ข้าน้อยเหมาซุยขอร่วมดื่มเลือดสาบานเพื่อเป็นสักขีพยานในการผูกพันธมิตรครั้งยิ่งใหญ่นี้ด้วยท่านผู้ฟังครับภาพที่เกิดขึ้นนี้คือความบ้าบิ่นระดับตำนานขุนนางชั้นผู้น้อยผู้เป็นแค่บริวารหางแถวกลับดึงตัวเองขึ้นไปเทียบชั้นร่วมทำพิธีดื่มเลือดสาบานเคียงบ่าเคียงไหล่กับกษัตริย์มหาอำนาจและอัครมหาเสนาบดีนี่คือการยกระดับสถานะของตนเองอย่างอุกอาจที่สุดแต่กลับไม่มีใครในท้องพระโรงกล้าเอ่ยปากทักท้วงเลยแม้แต่คนเดียวเมื่อเสร็จพิธี
เหมาซุยถือถาดทองเหลืองที่ยังมีเลือดเหลืออยู่เดินลงบันไดมาหา19 ยอดคนผู้เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ยังคงยืนตัวสั่นงันงกอยู่เบื้องล่างเหมาซุยยื่นถาดเลือดไปตรงหน้าพวกเขาพร้อมกับแค่นเสียงหัวเราะเยาะหยันและฝากประโยคเจ็บแสบที่จะกลายเป็นสำนวนสุภาษิตจีนมาจนถึงปัจจุบันพวกเจ้าทั้ง19 คนจงผลัดกันเข้ามาดื่มเลือดที่เหลืออยู่นี้เสียเถิดพิธีในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ก็เพราะฝีมือของข้าแต่เพียงผู้เดียวส่วนพวกเจ้ามันก็เป็นเพียงแค่พวกที่อาศัยบารมีของผู้อื่นเพื่อให้งานสำเร็จเท่านั้นแหละสำนวนยินเหรินเฉิงซื่อหมายถึงคนที่ไม่มีความสามารถของตัวเองอาศัยเกาะใบบุญผู้อื่นจนงานสำเร็จเหล่ายอดคนทั้ง19ที่เคยดูถูกเหมาซุยบัดนี้หน้าแดงก่ำไปด้วยความอับอายพวกเขาได้แต่ก้มหน้าก้มตาไม่กล้าสบตาเหมาซุยหยิบถาดเลือดไปแตะริมฝีปากทีละคนด้วยความอัปยศอดสูภารกิจทูตมรณะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแคว้นฉู่รักษาสัจจะส่งกองทัพขนาดมหึมามุ่งหน้าขึ้นเหนือไปช่วยนครหานตาลผนวกกับกองทัพแคว้นเว่ยที่สิ้นหลิงจุนขโมยตราพยัคฆ์มาช่วยใน EP 25กองทัพพันธมิตรทั้ง3แคว้นจึงสามารถตีขนาบบทขยี้วงล้อมของกองทัพฉินจนแตกพ่ายยับเยินนครหานตาลและแคว้นเจ้ารอดพ้นจากการล่มสลายมาได้อย่างปาฏิหาริย์เมื่อผิงหยวนจวินและคณะทูตเดินทางกลับมาถึงนครหานตาลอย่างผู้ชนะประชาชนต่างโห่ร้องต้อนรับตลอด2 ข้างทางแต่ทว่าทันทีที่ขบวนรถม้าเข้าสู่จวนผิงหยวนจวินกลับสั่งให้งดงานเฉลิมฉลองและเรียกเหมือนเคอทั้ง 3,000 คนมาประชุมกันที่ลานกว้างอีกครั้งบรรยากาศครั้งนี้แตกต่างจากวันก่อนออกเดินทางอย่างสิ้นเชิงผิงหยวนจวินไม่ได้สวมชุดขุนนางเต็มยศแต่เขาสวมเพียงชุดผ้าฝ้ายเรียบง่ายเขาก้าวขึ้นไปบนยกพื้นสูงทอดสายตามองบริวารทุกคนด้วยความถ่อมตนก่อนจะประกาศถ้อยคำที่สะเทือนใจผู้ฟังทุกคนพี่น้องทั้งหลายตลอดชีวิตของข้าภาคภูมิใจมาเสมอว่าข้าเป็นผู้ที่มองคนทะลุปลุกโปร่งข้าคัดเลือกปราชญ์คัดเลือกจอมยุทธเข้าจวนมาแล้วนับพันนับหมื่นคนข้าคิดว่าข้าไม่เคยดูคนพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่มาวันนี้ข้าขอยอมรับสารภาพอย่างหมดเปลือกว่าข้ามันโง่เขลาและตาบอดอย่างที่สุดผิงหยวนจวินหันไปมองเหมาซุยที่ยืนสงบงัดอยู่ในฝูงชนก่อนจะก้มศีรษะลงคารวะชายหนุ่มผู้นี้ต่อหน้าสาธารณชนเหมาซุยพำนักอยู่ในจวนของข้ามาถึง3 ปีแต่ข้ากลับมองไม่เห็นคุณค่าของเขาข้าเกือบจะปล่อยให้เพชรเม็ดงามที่สุดในใต้ล่าต้องจมอยู่ในกองโคลนหากวันนั้นเหมาซุยไม่กล้าหาญที่จะเสนอตัวเองก้าวออกมาข้าก็คงนำพา19 คนที่ไร้ประโยชน์ไปทำภารกิจล้มเหลวและแคว้นเจ้าของเราก็คงถูกกองทัพฉินบดขยี้จนสิ้นชื่อไปแล้วผิงหยวนจวินถอนให้ใจยาวก่อนจะกล่าวคำปฏิญาณที่กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของการเป็นผู้นำเหมาซุยได้เดินทางไปแคว้นฉู่และใช้วาทศิลป์ของเขายกระดับแคว้นเจ้าของเราให้มีความยิ่งใหญ่ทัดเทียมกับมหาอำนาจทั้งปวงลิ้นของเหมาซุยเพียง3 นิ้วทรงอานุภาพยิ่งกว่ากองทัพนับล้านนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าผิงหยวนจวินขอสาบานต่อหน้าฟ้าดินว่าข้าจะไม่กล้าประเมินค่าใครหรือดูถูกผู้ใดจากเพียงแค่เปลือกนอกและชื่อเสียงอีกต่อไปแล้วสิ้นคำประกาศผิงหยวนจวินได้แต่งตั้งให้เหมาซุยก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งยอดเหมือนเคออันดับ1ประจำจวนของเขาทันทียกย่องให้เป็นกุนซือคู่ใจที่เหนือกว่าปราชญ์และจอมยุทธทั้งปวงชื่อของเหมาซุยและวีรกรรมการเสนอตัวเองกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานไปทั่วทั้ง7 แคว้นสำนวนเหมาซุยเสนอตัวจึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อยกย่องผู้กล้าที่รู้คุณค่าของตนเองและกล้าที่จะผลักดันตัวเองออกมาสู่แสงสว่างในยามที่โลกมืดมิดที่สุดครับจบลงไปแล้วครับสำหรับตำนานการทูตที่เผ็ดร้อนและคมกริบที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนท่านผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับมีใครเคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเหมาซุยที่ทำงานหนักมีความสามารถแต่เจ้านายไม่เคยมองเห็นบ้างไหมครับ
และท่านเคยรวบรวมความกล้าเสนอตัวเองออกไปแบบเหมาซุยหรือไม่ มาร่วมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ และหากท่านผู้ฟังชื่นชอบการเล่าเรื่องที่เจาะลึกถึงก้นบึ้งของจิตวิญญาณแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานมหากาพย์เลียดก๊กของเราด้วยนะครับเรื่องราวสุดอินไซต์ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับเพราะในพาร์ทหน้าเราจะเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis เจาะลึกบทเรียนจากเหตุการณ์เหมาซุยเสนอตัวถอดรหัสศิลปะการขายตัวเอง Self Advocacy ในโลก Corporate ยุคใหม่ทำไมการรอให้เจ้านายมองเห็นถึงเป็นความเสี่ยงและผู้นำควรจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้พลาดเหล็กแหลมที่ซ่อนอยู่ในองค์กรของตัวเองขอบอกเลยว่าเข้มข้นถึงแก่นแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดครับท่านผู้ฟังครับเราได้เดินทางผ่านวิกฤตการณ์ที่น่าตื่นเต้นและบีบคั้นหัวใจที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ยุคจ้านกัวกันมาแล้ววีรกรรมของเหมาซุยไม่ใช่แค่เรื่องราวการใช้วาทศิลป์ข่มขู่กษัตริย์ที่สนุกสนานเร้าใจเพียงอย่างเดียวแต่มันคือคัมภีร์จิตวิทยาการทำงานระดับมาสเตอร์พีซที่ตกทอดมาถึงพวกเราในยุคปัจจุบันครับในเฟสของ Exclusive Analysis วันนี้ผมขอชวนท่านผู้ฟังถอดชุดเกราะนักรบแล้วสวมสูตรผู้บริหารเพื่อมาเจาะลึกวิเคราะห์เหตุการณ์เหมาซุยเสนอตัวผ่านเลนส์ของ Corporate Psychology หรือจิตวิทยาองค์กรและศิลปะการบริหารจัดการสายอาชีพ Career Management กันครับเรื่องนี้สอนบทเรียนที่แหลมคมอะไรให้กับคนทำงานและผู้นำยุคใหม่บ้างเรามาถอดรหัสไปพร้อมๆกันเลยครับ 1. The Myth of the Passive Talent ทำไมคนเก่งยุคใหม่ถึงรอให้เจ้านายมองเห็นไม่ได้ปรัชญาแรกที่เราต้องหยิบมาถกเถียงกันให้แตกหักก็คือปรัชญาที่ผิงหยวนจวินนำมาใช้ปฏิเสธเหมาซุยในตอนแรกนั่นคือทฤษฎีเหล็กแหลมในถุงผ้าครับคนยุคโบราณหรือแม้แต่คนทำงานในยุคปัจจุบันจำนวนมากยังคงมีความเชื่อที่ฝังรากลึกว่าถ้าเราเป็นคนเก่งจริงเป็นเหล็กแหลมตั้งใจทำงานก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดสักวันหนึ่งผลงานของเราก็จะโดดเด่นทะลุถุงผ้าออกมาให้เจ้านายเห็นเองโดยไม่จำเป็นต้องไปนำเสนอตัวเองให้เหนื่อยเปล่าทฤษฎีนี้ฟังดูหล่อและมีคุณธรรมครับแต่มันคือกับดักที่ทำให้คนเก่งจำนวนมากต้องจมปลักและเสียโอกาสความก้าวหน้าในชีวิตมันนักต่อนนักเพราะความเป็นจริงในโลกธุรกิจและโลกยุคจ้านกัวก็คือผู้นำองค์กรอย่างผิงหยวนจวินนั้นยุ่งเกินไปครับเขามีลูกน้องตั้ง 3,000 คนมีงานบริหารระดับชาติรักตัวเขาไม่มีเวลามานั่งประเมินศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของพนักงานทุกคนอย่างละเอียดหรอกครับสิ่งที่ผู้นำมักจะทำซึ่งเป็นทางลัดของสมองมนุษย์คือการประเมินจากชื่อเสียง reputation หรือความโดดเด่นที่มองเห็นได้ชัดเจน visibility เมื่อเป็นเช่นนี้คนที่เก่งแต่อยู่เงียบๆจึงเปรียบเสมือนเหล็กแหลมที่ถูกวางทิ้งไว้บนพื้นไม่เคยถูกหยิบนำไปใช้งานการสวนกลับของเหมาซุยที่ว่าที่ข้าไม่เคยทะลุถุงก็เพราะท่านไม่เคยจับข้าใส่ลงไปในถุงตั้งหากจึงเป็นสัจธรรมที่กระแทกใจคนทำงานยุคใหม่ที่สุดครับในโลกคอร์ปอเรทหากคุณไม่ได้รับโอกาสในการรับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ High Visibility Projects หากคุณไม่เคยถูกจับใส่ลงไปในสมรภูมิที่ท้าทายต่อให้คุณเก่งระดับอัจฉริยะคุณก็ไม่มีทางสร้างผลงานที่ทะลุตาเจ้านายได้เลยบทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่าคุณต้องมีศิลปะในการ Self Advocacy หรือการสนับสนุนตัวเองเสนอตัวเองกล้าที่จะเดินไปเคาะประตูห้องเจ้านายแล้วบอกว่าโปรเจกต์นี้ผมขอทำครับผมมั่นใจว่าผมมีศักยภาพพออย่ารอให้คนอื่นมาจับคุณใส่ถุงผ้าแต่คุณต้องเป็นคนกระโดดเข้าไปในถุงผ้านั้นด้วยตัวของคุณเอง 2. ศิลปะการขายตัวเองที่แตกต่างจากการโอ้อวดบางคนอาจจะกังวลว่าการเสนอตัวเองแบบเหมาซุยมันจะดูเป็นการโอ้อวด bragging หรือก้าวร้าวเกินไปหรือเปล่าตรงนี้แหละครับคือเส้นบางๆที่กั้นระหว่างคนมั่นใจกับคนอวดเก่งเหมาซุยทำให้เราเห็นศิลปะขั้นสูงของการขายตัวเองลองสังเกตดูนะครับว่าตลอด3 ปีที่อยู่ในจวน
เหมาซุยไม่ได้เดินโอ้อวดไปทั่วว่าตัวเองเก่ง เขาเก็บตัวเงียบเพื่อรับคมความรู้และรอดูสถานการณ์ เขาเลือกที่จะก้าวออกมาในจังหวะที่องค์กรกำลังเกิดวิกฤตสูงสุด และต้องการคนที่มีคุณสมบัติเฉพาะเจาะจง ต้องการ 20 คนแต่ขาดหนึ่ง นี่คือการทำ Market Timing ที่สมบูรณ์แบบครับ หากเขาเสนอตัวในยามปกติ ผิงหยวนจวินคงสั่งโบยแล้วไล่ตะเพิดไปแล้ว แต่ในยามหน้าสิวหน้าขวานอำนาจการต่อรองจะเปลี่ยนไป และเมื่อต้องปะทะคารม เหมาซุยไม่ได้ใช้อารมณ์หรือคำรำพึงรำพัน เช่น โธ่เจ้านาย ผมอยู่มา3 ปีทำงานหนักมาก สงสารผมเถอะ แต่เหมาซุยใช้ตรรกะที่เฉียบคม หักล้างปรัชญาของเจ้านายด้วยตรรกะที่เหนือกว่า พร้อมกับมอบคำมั่นสัญญา guarantee ที่ชัดเจนและทรงพลังว่า หากท่านจับข้าใส่ถุง ข้าจะทะลุออกมาทั้งด้าม การ self advocacy ที่ดีจึงไม่ใช่การเดินไปบอกเจ้านายว่าเราเก่งแค่ไหน แต่มันคือการเดินไปบอกเจ้านายว่า องค์กรกำลังเจอปัญหาอะไร และความสามารถของเราจะไปช่วยแก้ปัญหานั้นได้อย่างไรต่างหากครับ 3. The Halo Effect และความล้มเหลวของ 19 Superstar มาถึงจุดบอดของผู้นำอย่างผิงหยวนจุวินกันบ้างครับ ปรากฏการณ์ที่ผิงหยวนจุวินเลือกคน 19 คนแรกจากชื่อเสียงและผลงานในอดีต โดยมองข้ามคนอย่างเหมาซุย ในทางจิตวิทยาเรียกว่า Halo Effect หรือปรากฏการณ์รัศมีเปล่งประกาย เมื่อผู้นำเห็นว่าพนักงานคนนี้เคยทำยอดขายทะลุเป้า หรือเคยโต้วาทีชนะในจวน Comfort Zone ผู้นำก็จะเกิดอคติเชิงบวก เหมาเอาว่าคนคนนี้จะต้องเก่งไปหมดทุกเรื่อง และสามารถรับมือกับงานเจรจาข่มขู่กษัตริย์แคว้นอื่นได้สบายๆ ผิงหยวนจุวินจึงได้ทีมที่ประกอบไปด้วย คนเก่งประเภทเดียวกัน Homogeneous Team ซึ่งเก่งแต่ในกระดาษ เก่งแต่ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ แต่พอต้องไปเจอกับวิกฤตหน้างานจริงที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตท่ามกลางวงล้อมทหารนับร้อยในท้องพระโรงแคว้นฉู่สกิลการแต่งกลอนหรือสกิลการร่ายตำราพิชัยสงครามที่พวกซูเปอร์สตาร์มีกลับกลายเป็นสิ่งไร้ค่าพวกเขากลายเป็นอัมพาตทางความคิดไปในทันทีนี่คือบทเรียนราคาแพงของคนเป็น CEO และฝ่าย HR ครับผลงานในอดีตที่ยอดเยี่ยมไม่ได้การันตีความสำเร็จในสมรภูมิที่แตกต่างเสมอไปองค์กรที่ยืดหยุ่นและทรงพลังที่สุดจะต้องเผื่อที่ว่างให้กับความหลากหลาย diversity และต้องมีพื้นที่ให้กับม้ามืดหรือเหล็กแหลมที่อยู่นอกสายตาให้ได้มีโอกาสขึ้นเวทีเพื่อสร้างความสมดุลให้กับทีมเสมอ 4. วุฒิภาวะของผู้นำความกล้าหาญที่จะกล่าวคำว่าข้าผิดเองประเด็นสุดท้ายที่เราต้องชื่นชมผิงหยวนจุวินแม้เขาจะมีข้อบกพร่องแต่สิ่งที่ทำให้เขายังคู่ควรกับตำแหน่ง1 ใน 4คุณชายผู้ยิ่งใหญ่ก็คือวุฒิภาวะในการยอมรับผิดครับในองค์กรทั่วไปเมื่อลูกน้องที่เจ้านายเคยดูถูกดันทำผลงานระดับมาสเตอร์พีซกอบกู้บริษัทได้ผู้นำที่มีอีโก้สูงมักจะรู้สึกเสียหน้าอาจจะให้รางวัลลับๆแล้วก็ทำเป็นลืมๆไปหรือร้ายกว่านั้นคือพยายามเคลมผลงานว่าเป็นเพราะวิสัยทัศน์ของตนเองที่ยอมให้ลูกน้องคนนี้ไปแต่ผิงหยวนจุวินไม่ทำเช่นนั้นครับทันทีที่กลับมาถึงแคว้นเจ้าเขาเรียกรวมพลลูกน้องทั้ง 3,000 คนแล้วประกาศสารภาพผิดต่อหน้าสาธารณชนอย่างตรงไปตรงมาเขายอมรับว่าตนเองตาบอดและประเมินคนพลาดพร้อมกับยกย่องให้เกียรติเหมาซุยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอย่างเปิดเผยท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการกระทำนี้ส่งผลอย่างไรต่อองค์กรมันคือการสร้างความปลอดภัยทางจิตวิทยา psychological safety ขั้นสูงสุดครับเมื่อลูกน้องทั้ง 3,000 คนเห็นว่าผู้นำระดับอัครมหาเสนาบดียังกล้าที่จะยอมรับข้อผิดพลาดของตนเองอย่างสง่างามและพร้อมที่จะตอบแทนคนทำดีโดยไม่อคติกำแพงความหวาดกลัวในองค์กรก็จะพังทลายลงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาบริวารของผิงหยวนจุวินจะกล้าคิดกล้าเสนอตัวกล้าที่จะทำงานอย่างเต็มที่เพราะพวกเขารู้แล้วว่าเจ้านายของพวกเขาเป็นลูกผู้ชายพอที่จะเปิดรับฟังและพร้อมจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดเสมอนี่แหละครับคือการเปลี่ยนวิกฤตส่วนตัว
ให้กลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง มหากาพย์เลียดกก EP นี้เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวมากครับ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปกี่พันปี แต่สัจธรรมของมนุษย์ในโลกของการทำงานนั้นไม่เคยเปลี่ยน หากคุณเป็นคนทำงาน อย่ารอให้ใครมาค้นพบคุณ จงกล้าที่จะเสนอตัวเองอย่างชาญฉลาดในเวลาที่เหมาะสม จงเตรียมความคมของเหล็กแหลมของคุณไว้ให้พร้อม เพื่อที่เมื่อคุณได้โอกาสลงไปในถุงผ้า คุณจะได้แทงทะลุออกมาทั้งด้าม และหากคุณเป็นผู้นำจงอย่าปล่อยให้ Halo Effect หรืออคติจากชื่อเสียงภายนอกมาบังตาจนคุณมองข้ามเพชรที่ซ่อนอยู่ในองค์กร จงกล้าที่จะให้โอกาสคนธรรมดา และที่สำคัญที่สุด จงกล้าที่จะยอมรับเมื่อคุณมองคนพลาดครับ จบลงไปแล้วอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับตำนานของคุณชายท่านที่ 3 ผิงหยวนจวินครับ ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้เทคนิคอะไรจากการ Self Advocacy ของเหมาซุยบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์แชร์เทคนิคของท่านไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และฝากกด Subscribe มหากาพย์เลียดกกเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะใน EP ถัดไป เราจะเดินทางมาถึงบทสรุปของ 4 คุณชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคจ้านกัว คุณชายท่านสุดท้ายผู้นี้มีประวัติที่ผาดโผนที่สุด จากจุดสูงสุดสู่จุดต่ำสุด เขาคือใคร และวีรกรรมของเขาจะสะเทือนแผ่นดินแค่ไหน รอติดตามรับฟังได้ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเปล่งประกายในถุงผ้าของตัวเองให้เต็มที่ สวัสดีครับ